วัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อตำทะเลเดือดมาเด้อเพื่อนจ๋าวันนี้ตำทะเลเดือดเพื่อนมีกุ้งตำใส่ตำใส่มะกอกเพื่อนจ๋าผักแก้มนี้นะคะเพื่อนๆมีผักกาดขาวผักบุ้งหลังบ้านแล้วก็ดอกไม้สวยๆจ้าดอกไม้ที่สู้คู่คนสวยพอไม่กินเพื่อนจ๋าไม่ได้จะเด้ออย่าเฝ้าสั่งกันเด้อเพื่อนๆจ้าอย่าเฝ้าสั่งกันเด้อมาจัดเลยจ้าปลาหมึกแซ่บใส่กระปุนน้ำใส่กระปุนด้วยตำสั่วไม่ใช่วันนี้ไม่สั่วเพื่อนๆจ้านี่ตำทะเลแต่ว่าใส่กระปุนน้อยเดียวมะกอกก็ใส่มะกอกน้ำเพื่อนจ้ามะกอกแซ่บมานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามากินกันเด้อเพื่อนมาแซ่บๆนำกันผักบุ้งหวานน้ำเพื่อนใส่มะกอกมะนาวตำอย่างเนี่ยตำทะเลแต่ว่าใส่กระปุนน้อยหนึ่งเพื่อนตัวไม่นะนี่ดิสิงโตกินได้สิงโตปลาหมึกเพื่อนนี่กัดอยากกินหรอนี่เผ็ดนะบูอร่อยปลาหมึกกุ้งเดี๋ยวให้สิงโตกินน้ำแป๊บเดียวนะสิงโตจะกินอะไรอ่ะเพื่อนๆจ้าไอ้ตำเส้นแบบติดถึงท้องเลยแล้วเนี่ยฝุดต
ำทะเลหรือว่าตำสั่วอะไรคุณจ๊ะแต่ว่าใส่กระปุ่นจะเรียกตำสั่วได้หรือเปล่าตำทะเลก็ได้เอาแบบอยากซดน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงจะซดน้ำอ้าวประตูเปิดแซ่บรวมมาละกุ้งบรรยากาศวันนี้ท่าทางจะไม่ร้อนเหมือนมีลมเป็นหนักเที่ยวที่ฝั่งเดียวเพื่อนจ้ะปวดเที่ยวปวดฟันปวดฟันมะกอก3 ลูกกุ้งปลาหมึกมะเขือเทศอยู่ไหนแบบกดพริกตำทะเลเพื่อนจ้ามันนี้เยอะมากเลยนะเยอะอีกแล้วเสียบมือคือเก่านะนะ
อร่อยทำเส้นมะกอกอร่อยอ่ะแซ่บเพื่อนๆอุ้ยนี่ไงเห็ดเข็มทองฉันว้ายเห็ดเข็มทองจากชุดน้ำเนี่ยชดน้ำหน่อยโอ้ยเพื่อนจ๋าอิ่มแล้วจ้าเพื่อนสาวนะกับพ่อเล็กเช่นเดิมและเช่นเคยเพื่อนจ๋าท่านเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาเซ็ตด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย